เราก็ใช้สูตรนี้นะคะลดเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่ความสีของเพื่อนจะได้สีสวยๆนะคะนี่ปลูกอยู่ตรงหน้าบ้านเหรอเพื่อนๆแดดดีมากๆตรงนี้สวยไหมคะนี่มีอีกสวยเนี่ยแดดดีๆเนี่ยยิ่งสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมีกันหรือยังคะบอนสีค่ะราชินีใบไม้นะคะจ้าหรือจะปลูกในกระถางนะคะก็สวยงามกันแบบนี้เลยนะคะดูสิคะสีสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆชอบไหมคะที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีนะคะสูตรนี้สวยเหมือนจากที่ร้านเลยค่ะวันนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะมาชมบอนสีนะคะนี่ราชินีแห่งใบไม้ค่ะที่เขามีเสน่ห์ที่ใบนะคะเพื่อนจ๋านี่ใบจะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆดูสิค่ะลักษณะต้นของเขานะคะเขาจะเป็นนะคะเป็นหัวนะคล้ายๆมันคล้ายๆเผือกนะคะเป็นหัวที่ซุกอยู่ในดินนะคะเพื่อนนี่สีสวยมากๆเลยค่ะนี่พาเพื่อนๆชมก่อนนะคะบอนสีนี่เขาชอบแดดจัดนะคะแต่สิ่งที่อย่าขาดนะคะน้ำค่ะเพื่อนๆเราต้องรดน้ำนะคะวันละ2ครั้งนะคะนี่สีสวยมากๆเลยค่ะนี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูอีกต้นนึงค่ะเพื่อนๆมีช่วงหน้าแล้งนะคะเขาไม่ค่อยสวยเลยนะคะบอนสีนะนี่พอฝนตกเข้าไปนะคะนี่สีสวยสดใสมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสวยจนแบบว่าอดใจไว้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก็เลยต้องพาเพื่อนๆมาชมนะคะเนี่ยบอนสีค่ะต้นบอนสีนะคะเสริมบารมีให้กับผู้ปลูกนะคะเงินทองไหลมาเทมาค่ะวันนี้นะคะแม่ก็จะมาแจกสูตรนะคะดินปลูกบอนสีนะคะให้บอนสีของเพื่อนๆนะคะสวยปิ๊งเหมือนซื้อมาจากร้านเลยนะคะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะวันนี้แม่ก้อยจะมาแจกสูตรนะคะดินปลูกบอนสีนะคะสูตรนี้นะคะบอนสีของเพื่อนๆนะคะจะสีสวยนะคะสดมากๆค่ะแรกนะคะเราต้องมาทำดินปลูกกันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ครั้งนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยค่ะดินปลูกค่ะดินปลูกที่ผสมใบก้ามปูนะคะเพื่อนจ๋าอันดับต่อไปค่ะนี่ค่ะคอกนะคะขี้หมูขี้วัวนะคะขี้ไก่นะคะได้หมดเลยค่ะอันดับต่อไปค่ะสำคัญค่ะบอนสีของเพื่อนๆนะคะจะสวยมากๆค่ะนี่คือใบก้ามปูนะคะผสมกับใบมะขามนะคะเพื่อนๆจ๋านี่แม่ก้อยหมักไว้นานแล้วนะคะนี่สีจะเก่าๆอย่างนี้เลยล่ะค่ะเพื่อนๆต่อไปนะคะถ่านนะคะรักษาความชื้นให้กับบอนสีของเรานะคะต่อไปค่ะกาบมะพร้าวนะคะกาบมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับนะคะรองไว้ที่ก้นกระถางนะคะอันดับต่อไปนะคะก็คือต้นบอนสีนะคะสำคัญมากๆนะคะเพื่อนจ๋านี่ต้นบอนสีนะคะเขาจะมีลักษณะนะคะว่าเป็นหัวนะคะคล้ายๆกับหัวมันหัวเผือกเลยนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มวิธีปลูกด้วยกันเลยค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรดินปลูกบอนสีนะคะราชินีแห่งใบไม้เลยค่ะเพื่อนจ๋านี่อันดับแรกนะคะเป็นดินปลูกนะคะเพื่อนๆนี่ดินปลูกที่ผสมใบก้ามปูอยู่แล้วนะคะเพื่อนจ๋าอันดับต่อไปเลยค่ะใบก้ามปูค่ะสองส่วนนะคะใบก้ามปูหรือใบมะขามค่ะได้เช่นกันนะคะอันดับต่อไปค่ะปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนจ๋าใส่เลยค่ะแล้วก็ใส่ครึ่งจานนะคะอันดับต่อไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้นะคะปลูกอะไรก็งามนะคะเพื่อนจ๋าไม่ใช่ปลูกแต่กับบอนสีนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะนี่งามมากๆเลยค่ะสูตรนี้เลยคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนคือสูตรดินปลูกบอนสีนะคะบอนสีนี่การปลูกนะคะดินต้องโป่งล้วนซุยนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะแล้วก็ชอบแดดจัดนะคะบอนสีของเพื่อนๆจะสีสวยมากๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาที่อันดับต่อไปนะจ๊ะกระถางนะคะเพื่อนๆใส่กาบมะพร้าวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะใส่ถ่านเลยค่ะเพื่อนจ๋า
มีได้ธาตุสารอาหารครบเลยค่ะเพื่อนๆใส่ฐานลงไปแล้วนะคะอันดับต่อไปค่ะดินที่ผสมใบก้ามปูนะคะทำให้บอลสีของเพื่อนๆนะคะสีสวยมากๆนะคะถ้าแดงนี่ก็เรียกว่าแดงเข้มกันเลยค่ะอันดับต่อไปค่ะเรานำบอลสีนะคะลงปลูกเลยค่ะเพื่อนๆนี่หัวของเขานะคะนี่เหมือนหัวมันหัวเผือกเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เตรียมลงปลูกกันเลยค่ะบอลสีจ้าบอลสีนะคะลงปลูกแล้วนะคะเพื่อนจ๋าใส่ดินกบเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนจ๋าเอาเติมดินอีกค่ะเพื่อนเพื่อนดินยังไม่ค่อยเต็มดีนะคะแล้วก็กดเลยค่ะเพื่อนเพื่อนชอบดินโป่งนะคะแล้วก็ชอบน้ำด้วยนะคะชอบน้ำแต่ก็ชอบแดดจัดนะคะเพื่อนเพื่อนจ๋าเราปลูกบอนสีเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนจ๋าต่อไปค่ะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนเพื่อนชอบน้ำชุ่มนะคะคือการปลูกบอนสีนะคะสำคัญจริงๆเลยค่ะอย่าขาดน้ำค่ะเขาจะสวยนะคะอยู่กับเราได้ยาวนานเลยค่ะและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากนะคะในการปลูกบอนสีนะคะถ้าเราปลูกแบบในกระถางแบบนี้นะคะเพื่อนจ๋านี่เรามีจานเลยค่ะจานรองนะคะที่ใส่น้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนจ๋าแล้วเราก็ยกกระถางบอนสีค่ะใส่ลงไปเลยค่ะนี่เป็นเคล็ดลับเลยค่ะทำให้บอนสีของเพื่อนๆ นะคะสวยมากๆเลยค่ะอีกเคล็ดลับนึงนะคะที่สำคัญมากนะคะบอนสีนะคะเราใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าเราใช้นะคะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวธรรมดานะคะอันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะไม่ก้อยใช้2ฝาเลยนะคะ2ฝาแบบนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะทำให้บอนสีของเรานะคะสีสวยนะคะแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดค่ะเราใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะหรือน้ำซาวข้าวธรรมดานี่เลยจ้ะสีของบอนสีและสีของดอกไม้สวยมากๆค่ะแล้วเราก็ราดรดลงไปเลยค่ะน้ำซาวข้าวนี่ราดได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะใส่ให้ชุ่มเลยค่ะเขาชอบน้ำค่ะบอนสีสวยงามง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วนะคะวิธีปลูกบอนสีนะคะให้สีสวยนะคะสดอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆขานี่อย่าลืมนะคะถาดรองน้ำด้วยนะคะและบอนสีนะคะชอบแดดนะคะเพื่อนๆจ๋าก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย